นี่คือการแข่งแบบ Tattoo Warrior ผมกลัวอย่างเรื่องสีมันสีดำไปกบสีแดงไม่มิดครับ จบลงแล้วสำหรับการแข่งขัน 4 ชั่วโมงในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ เอาละเป็นธรรมดาการแข่งขันต้องมีคณะกรรมการ และคณะกรรมการของเรานี่สุดพิเศษจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมขอเสียงปรบมือนะ คนแรกเลยนะฮะช่างกล้องครับจาก XI Tattoo ตอนแรกผมตกใจว่าเพราะว่าคิดว่าเป็นการแข่งขันแบบเล็กๆภายในกรุ๊ปอะไรเงี้ยครับพอมาถึงแล้วก็เห็น 14 คนแล้วก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องแต่ละคนคือก็ตกใจว่ามันเป็นงานใหญ่ครับผม มากันที่คนที่ 2 นะ ของเสียงปรบมือต้อนรับ นัทเลเบรตพี่ พวกคุณไม่รู้เว้ยว่าประเทศเฮียนี่แม่งมีอะไร วู้เย้ ผมว่าผมคล้ายๆกับคนมาเลือกงานดีกว่า คือจะเหมือนกรรมการก็ได้ครับแต่ว่าวิธีคิดของผมมันก็จะเป็นจะไม่ใช่เชิงเทคนิค และอ้าวหมดแล้วเหรอ มีใครบ้าง ก็ไม่มีแล้ว หมดแล้วเหรอ ใช่ แต่ไม่ได้หรอกผมเอามาเซอร์ไพรส์คุณ1 คนนะฮะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ โจ๊กอัครินทร์ครับ กูไม่ได้ใจดีเหมือนกูไต่ภพนะเว้ยถ้ามึงจะคิดจะชนแก้วกับพวกกูชงเหล้าให้พวกกูก่อนไหมมึงโอเคปะล่ะ เสียดายไม่ได้มาช่วงหัวหรือมาก่อนมาดูนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่ลงมือสัมผัสบรรยากาศแล้วมันดีครับ นี่ผมจัดมาดิเซอร์ไพรส์ดิวเลย สุดยอด ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการเราทุกคนด้วยครับ เมื่อกี้นี่นิวกรี๊ดหน่อยเลยนะอุ้ยโจ๊กชอบงานเขานะโอเคตอนนี้เรามากันถึงเรื่องของการตัดสินครับแนวทางการตัดสินในวันนี้จะเป็นยังไงแล้วจะแบ่งเป็นยังไงบ้างนิว ก็การตัดสินทั้งหมดนะครับ จะแบ่งครึ่งหนึ่งให้กับภาพรวมทั้งหมดเลย เพราะว่าเวลาคุณมองงานสักคุณต้องรู้สึกได้เลยทันที ผมเลยให้คะแนนไป 50%ที่เหลือก็เป็นเรื่องเนื้องานหรือว่าทัศนคติ ครับ แล้วก็จะมีเรื่องความคิดสร้างสรรค์อะไรของเราด้วย ก็คือแบ่งเป็นย่อยๆเนี่ยก็ประมาณ 3 อย่างนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเนื้องาน พอเราเห็นปุ๊บความรู้สึกของเราเป็นยังไง ใช่ภาพรวมทั้งหมด จะน่ากลัวไปหมดเลยนะในหัวผมไม่ได้รู้สึกว่าใครหรือใครเหนือไปกว่าใครเลย อ่ะไหนเอฟลองเล่าให้ฟังที่ว่าที่มาที่ไปของรูปนี้ยังไงครับ ก็ไม่มีไอเดียเท่าไหร่พี่แต่แบบว่าเอางานที่ตัวเองอินอยู่ปัจจุบันมาทำเฉยๆพี่ แล้วรูปเก่าเนี่ยที่ก่อนที่มา cover เนี่ยมันอยู่ตรงประมาณช่วงไหนของรูปนี้ น่าจะช่วงบริเวณคางครับพี่ บริเวณทางนี้เลยนะ ใช่ครับ ผมถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้คณะกรรมการเห็นนะครับ รูปเก่าและนี่ผลงานใน4 ชั่วโมง cover รูปเก่า ผมนี่ชอบในโพรงจมูกเขามากเลยบอกตั้งแต่แรกแล้วมันมีความรู้สึกแบบว่าไบโอออร์แกนิกอยู่ข้างในนะ คือผมจะเป็นคนแบบว่าชอบเรื่อง proportion ในการวางซึ่งอันนี้ผมว่ามันยังแบบว่ากระจุกไปหน่อยประมาณนั้น เงาดำอะครับที่ปัดตกงานเก่าเนี่ยใช้งานเก่าให้เป็นประโยชน์อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมรู้สึกพอใจกับชิ้นนี้มากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างของการ cover ได้ดีมาก ภาพรวมมันเอาอยู่ คอนทราสต์อยู่ขาวดำกลางอะไรเงี้ยครับ อยู่ เลยรู้สึกพอใจกับชิ้นนี้มาก สุดยอด ปัญหาของมันอยู่ที่งานสีไง ถ้าบอกว่าจะเอา cover มิดมันเป็นไปไม่ได้งานที่เราทำมันคือขาวดำอะในจุดที่มันเป็นช่องไฟยังไงก็ต้องรับสีอยู่แล้วอะแต่ว่ามองว่าแค่ cover หมด แล้วรูปใหม่ขึ้นออกมาเป็นรูปนั้นได้ เบี่ยงเบนสายตาจุดนั้นได้สำหรับว่าถือว่าแบบคอมพลีทสำหรับผมแล้ว มาที่ช่างคนต่อไปครับท็อปครับเชิญเลยครับ นี่โอ้โหอย่าว่าแต่งาน cover เลยนะ งานชิ้นนี้เนี่ยต่อให้ไม่ cover แต่เสร็จภายใน 4 ชั่วโมง โคตรโหดอะท็อปมีอะไรจะพูดหน่อยไหมครับ มันที่ผมอยากทำกระโหลกอะเพราะเหมือนมันไม่ใช่เบสิกหรอกเหมือนแบ็คเวิร์กถ้าคิดถึงแรกๆก็คือความเป็นกระโหลกอะครับเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยเทปนี้มันอาจจะเป็นเทปแรกผมก็เลยอยากเริ่มต้นมันที่กระโหลกในงานแล้วอยากใส่ความเป็นดีเทลความเป็นตัวเองเข้าไปในงานครับ แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็เสี่ยงมาก เพราะว่าคุณเลือกลายที่ใหญ่แล้วก็รายละเอียดเยอะขนาดนี้เนี่ย
คุณมั่นใจเลยว่า4ชั่วโมงคุณสามารถทำให้เสร็จได้เนี่ย ถามว่ามั่นใจไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถ้าเหมือนกันวางแผนดีกว่าครับพี่ว่าถ้าลายเล็กไปด้วยรายละเอียดด้วยดีเทลของผมที่มันทำอ่ะมันอาจจะไม่พอเท่าไซส์ใหญ่ครับแต่ผมคิดว่าไซส์ใหญ่มันน่าจะเอา นี่คือลายเก่าเขานะครับคืออย่างที่บอกแหละด้วยลายประมาณนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ดีเทลเยอะขนาดนี้ก็ได้ แต่เขาก็จัดเต็มอยากจะโชว์ความเป็นตัวตนของเขาว่า ชอบมากครับด้วยเนื้องานของท็อปเนี่ยจะเป็นเส้นประมาณนี้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะครับเขาจะเป็นเส้นแบบว่าอย่างนี้ยครับเยอะๆแล้วก็ผมว่าลูกค้าเองก็ชอบก็แค่นี้ก็ตอบโจทย์แล้วครับว่าครับผม ก็เนียนขับจากการ cover ไปแล้วลายเส้นก็ชัดเจน นะครับสุดยอด ผมวางแผนมาดีแล้วครับ ผมใช้เวลาคุ้มค่าที่สุดครับ ช่างคนต่อไปครับผมเชิญครับเพชรสวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเพชรเป็นคนแรกที่สักเสร็จเป็นชั่วโมงก่อนหน้าเวลาจะหมด ผมจะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักสำคัญเลย จริงๆอะทีมเวิร์กก็ผมโอเคนะ แต่สุดท้ายแล้วความพร้อมอะแม่งคือสิ่งสำคัญของการทำงานสัก ก็ง่ายๆครับมองว่าแบบเหมือน2ขั้วครับอารมณ์2ขั้วเหมือนแสดงออกถึงลักษณะของผู้หญิงด้วยครับมีอารมณ์2ขั้วมีทั้งแบบโกรธมีทั้งดีชั่วอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นมันจะมีที่เป็นสัญลักษณ์พวกกางเขนแล้วก็เป็นดาวคว่ำด้วยครับแฝงอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างงานเนี้ยผมก็จะมีติดนิดนึงตรงแบบว่าช่วงข้างล่างนี้ ครับ มันเหมือนกับว่ามันเรียบไปหน่อย เลยนะเขาเป็นคนที่มีสกิลพวกรอยิงอะไรส่งกับคนอื่น นิดนึงอยู่เหมือนกันด้วยข้อมือที่แบบคล่องแคล่วว่องไวอะไรของเขา เมื่อก่อนนี้คือช่วยตัวเองบ่อยแล้วฮะข้อมือเลย ทุกวันนะครับพี่ทุกวันครับ ประมาณนั้นใช่ไหม เป็นฟอร์มที่ดีค่อนข้างดีกว่าปกติด้วยซ้ำความตั้งใจทั้งที่เวลาบีบด้วยซ้ำอะไรเงี้ย งานสไตล์เพชรเลยครับเนื้องานลายเส้นเงาเท็กเจอร์อะไรคือเพชรรู้เลยว่าเพชรทำแล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยงานเดิมคือผมเป็นคนสักให้น้องเขาเอง จริงๆครับความคาดหวังของลูกค้าค่อนข้างสูงถ้าสมมติเป็นลูกค้าจริงๆนะครับที่จะมา cover เนี่ยความคาดหวังของเขาที่จะกลบงานเก่าค่อนข้างสูงแต่ว่าก็ต้องเข้าใจในรายละเอียดของช่างด้วยว่าช่างเขาอยากตั้งใจจะใส่อะไรประมาณไหนเขาไม่ได้ตั้งใจอยากจะกบให้มันหมดถ้ากบมันหมดตรงนี้มืดแน่นอน แขนน้องเขาเล็ก อันนี้น่าจะเป็นเรื่องการที่ผมแม่งแบบว่า กังวลนิดนึงเรื่องเนี้ยแขนเล็ก แล้วผมไปทำใหญ่ไม่ได้ไงนั่นแหละมันก็เหมือนงานผมแม่งจะเล็กกว่าคนอื่นแค่นั้นเอง ผมบอกก็เลยว่าพีคเป็นคนที่ฮอตมากคิวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงต่ำๆก็ต้องมี6 เดือนขึ้นไปกับการที่ได้คิวของพีคทุกลายที่พีคทำออกมาเนี่ยไม่มีแม้แต่ลายเดียวที่ผมไม่เข้าไปกดไลค์ ก็อันนี้หลักๆเหมือนพีก็ไม่ชอบงานที่มันดำมากคือไม่ว่าจะ cover ยังไงอะจะพยายามไม่ให้มันดำคือดำเฉพาะตรงที่มันจำเป็นอะค่ะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นผู้หญิงก็ไม่อยากสักอะไรโหดๆแบบไม่ได้ชอบงานโหดอยู่แล้วแบบก็เลยเป็นดอกไม้แล้วก็เน้นเป็นดอกไม้ดำกับงูขาวอะค่ะเพื่อให้ทั้งภาพมันดูไม่ดำเกินไปกับบางส่วนที่มันเหมือนตัดสินใจอยู่ตอนหน้างานอยู่เหมือนกันนะคะว่าถ้าเราปัดดำไปเลยอะตรงส่วนที่มันเห็นนิดนึงอะมันจะมืดแต่ว่าช่างใจดูแล้วคือพีคไม่ชอบให้มันมืดอะคิดว่าเห็นเส้นดีกว่ามืดแบบดำคือจะบอกว่าคุณยอมให้เห็นงานเก่าผมต้องบอกนะว่าเห็นงานเก่าชัดมากเลยนะ ผมว่าอันนี้อยู่ในที่ผมชอบที่สุด คุณชอบนี้ที่สุด ไม่คือผมมองมันเป็นภาพแบบผมว่าเราหลีตามองคือผมไม่ได้มองมันเป็นแบบเป็นรูปอะไรอะแต่ผมมองแบบการจัดวางอะไรเงี้ยคุณชอบการจัดวางรูปนี้งานนี้ค่อนข้างยากโจทย์พีค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยงานเก่าค่อนข้างเข้มและเส้นหนาครับงานสไตล์นี้แก้ยากมากถ้าจะแก้ให้มันหมดก็คืออย่างที่น้องพีคบอกคือต้องดำแล้วก็ต้องใหญ่ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่น่าเหมาะผมว่าอันเนี้ยก็ค่อนข้างจะไปทางเพอร์เฟกต์เลยแหละมั่นใจนะที่รู้สึกว่างานโอเคแล้วก็ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบอะไรที่มันแบบเข้มมืดดำไปหมดอะไรเงี้ยค่ะถ้าส่วนตัวพีมีงานแบบนั้นแล้ว cover แล้วได้แบบนั้นพีโอเคเอามาพีคมาปุ๊บบอสก็ต้องตามมาเลยครับบอสงานนี้ยังไงครับบอสเชิญต้องแบบออกตัวก่อนพี่ผม cover ไม่เก่งใช่แต่ว่าผมก็พยายามอะพี่แล้วก็ใส่พวกไอเดียที่ผมแบบชอบครับอันนี้ก็เป็นไอเดียแบบว่าคือผมชอบความแบบแฟนตาซีแล้วก็บวกความดาร์กเข้าไปไงครับสำหรับผมงานนี้ไม่ยากค่อนข้างง่ายด้วยเพราะว่างานเดิมค่อนข้างจางและบางครับคิดว่าน่าจะวางได้ดีกว่านี้
แต่เนื้องานสวยอยู่แล้ว ใช่ แต่ว่าติดตรงที่ประเด็นคือตรงนี้มันคืองาน cover ผมว่าเป็นมาตรฐาน NT อ่ะ งานชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าจากงานที่ผ่านมาคือผมว่าเส้นอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่น บูครับเชิญครับผม ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ ตอนนี้เริ่มเป็นนิวเจนของ NT แล้วนะฮะ จากนี้ไปก็จะเป็นช่างนิวเจนแล้ว แต่ผมบอกก็เลยว่าไม่ธรรมดา เชิญแบบของบูเลยครับ รูปนี้ปกติบูธทำงานสไตล์แบบนี้อยู่แล้วผมก็จะชิน แต่ว่ารู้สึกชิ้นเนี้ยแม่งดีกว่าปกติเยอะเลยใช่ แล้วก็ฉลาดตรงที่เอาเท็กเจอร์มาเล่นกับไอ้ริ้วๆของฟอนต์ที่มันแบบแม่งแตกไปเงี้ยมันทำให้แบบง่ายต่อการแบบว่าปิดอัมพาร์ต ดูจากงานเดิมกับงานใหม่เนี่ยแทบจะไม่มีที่ติครับ เพราะว่าการเล่นลายของงานเดิมเอาลายเส้นใหม่ทับเข้าไปตรงแถวตาเนี่ยครับแล้วก็ตรงฟอนต์เนี่ยก็เล่นไล่ลงมาเนี่ยผมว่าก็โอเคครับ ตอนนั้นเราแบบชอบเล่นเลือดในพวกนี้ด้วยอะครับพี่เลือดที่มันแบบแตกออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยพี่ถ้าเราเอามาเล่นอีกอย่างเงี้ยมันก็น่าจะแบบว่าเป็นไหลทับจุดที่มัน cover ได้อันนี้ก็เสี่ยงเอาพี่ แบบของมายครับ นี่ครับเช่นนี้เลยครับพี่ เน้นย้ำอีกครั้งนะฮะ ทุกงานในนี้ใช้เวลาไม่เกิน 4 ชั่วโมง ซึ่งถ้ามองในมุม cover เนี่ยผมยังมองว่า โอ้โห ไม่จำเป็นจะต้องทำงานให้แม่งอลังขนาดนี้เลยอะกับดีเทลที่ใส่เข้าไปอะคือเขาอยากจะโชว์สกิลของเขาอะผมมองอย่างนั้นเลยนะ ที่ว่าเลือกงานเก่ากับงานใหม่ที่มาทับ แล้วก็มันเกินเข้าทรงได้ความใหญ่บ้างหยาบอะไรเงี้ยครับพี่แต่ที่คิดแน่ๆก็คือน่าจะไม่ใช่พี่โลอะไรเงี้ยผมมองว่าภาพนี้มันเป็นไซส์ขนาดความยาวอะครับแล้วก็มันเหมาะกับการที่ผมส่วนตัวอยากที่จะทำพรีเซนต์พวกแอคชั่นแปลกๆสัตว์แอคชั่นแปลกๆพวกปลาหมึกอะไรอยู่แล้วครับพอดีเลยประจวบเหมาะกับงานนี้ได้มาก็เลยลองใส่ความพุ่งของมันดูยัดก้อนหัวไว้ข้างบนแล้วก็แอคชั่นแปลกๆโดยการให้ปลาหมึกฆ่าตัวตายอันนี้คือปลาหมึกฆ่าตัวตายใช่ครับเอาดาบกำลังแทงตัวเองใช่แอคชั่นแปลก ปลาหมึกที่จับดาบเอง ใช่ แทงตัวเอง ใช่ครับใช่ก็เลยอยากจะพรีเซนต์ความโหด ว่าแอคชั่นที่มันเป็นเชฟของปลาหมึกเนี่ยผมว่ามันก็ยากจะดีไซน์ออกมาลำบากครับโดยดีเทลของเขาที่ใส่เข้าไป พอเห็นรูปเก่าแล้วมันเป็นเส้นตรงอ่ะผมว่าเขาเลือกดีมากเลยหมายถึงว่าเขาเลือกเป็นดาบทิ่มเข้าไปอ่ะมันก็เลยไปเหมือนไปแก้ปัญหาเส้นตรงนั้นอ่ะแล้วปลาหมึกก็ทำออกมาได้ดีมากเขาฉลาดมากครับที่เขาเลือกอย่างเงี้ยคือผมชอบความฉลาดของเขาเชิญหุ่นอาร์มเลยครับงานอันเนี้ยครับมันจะเป็นแบบว่าฟอร์มปีศาจมาอยู่แล้วครับแล้วก็งานเก่ามันจะค่อนข้างดำครับผมเลยเลือกแบบเอาปีศาจซึ่งแบบว่ามันก็มีแบบเท็กเจอร์อะไรแบบเยอะครับมันก็อาจจะแบบว่าคอยตามกันได้ครับเอาเท็กเจอร์มาเล่นครับแต่ก็ยอมรับว่างานชิ้นนี้นี่โหดมากเลยนะกับสิ่งที่ต้องแก้เนี่ยใช่ครับมันเหมือนว่าก้อนมันใหญ่แล้วก็มันมีอะไรที่หลอกล่อเราอยู่ตลอดเวลาว่าจะตัดสินใจยัดเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมว่านิวเจนของคุณนี้ไม่ธรรมดาแล้วผมว่าน่าจะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดเลยรูปเนี้ยเพราะว่ามันงานเดิมมันถ้าไม่ใช่ถมดำขาก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเพอร์เฟกต์ได้กว่านี้แล้วอะใช่อันนี้คือผมว่าโอเคอย่างบางทีแบบการมองเห็นเฉยๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบคิดว่าใครก็ทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราได้มาเรียนรู้แล้วก็มาฝึกจริงๆอ่ะมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นครับอิดครับเชิญครับวันนี้เติมไหมยังผมคีนครับพี่ลุกมันได้เชิญแบบครับก็งานชิ้นนี้เหมือนผมอยากนำเสนอเรื่องเส้นนะครับคือผมเป็นคนแบบอินกับการใช้เส้นแบบเส้นในการแบบว่าทิศทางการโค้งการเว้าอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เรื่องของ texture จุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเอามา cover กับชิ้นนี้ผมว่าอันเนี้ยตรงกลางดำไปคือลายเส้นเขาสวยแต่ว่าเหมือนกับการแก้ปัญหามันยังไม่คลิกอะว่าคือมันควรจะต้องเกลี่ยดำมาทางด้านนี้ด้วยแล้วมันเลยกลายเป็นว่ามันดูเหมือนแบบตรงกลางมันยุบลงไปแล้วข้างๆมันพุ่งออกมาทีนี้ตั้งใจเปล่าตั้งใจให้ตรงกลางมันยุบลงไปเปล่าแล้วข้างๆคือตั้งใจจะกองน้ำหนักอยู่ที่ตรงกลางเลยครับเพราะว่าอยากใส่เป็นแบบด้วยตาหลายๆดวงแล้วก็เป็น
ครับเป็นเส้นที่มันกองรวมกันแล้วค่อยแยกหัวออกนะครับให้เหมือนแสงเข้าจากทั้งสองด้านนะครับ ขอโทษนะนี่คือแพะนะแพะ2 หัว ก็ยากนะครับ เคยทำงานสไตล์นี้ก็โอ้โหลงล็อกยากมาก แล้วก็หมุนอะไรทุกอย่างผมรู้สึกโอเคมากรูปนี้ครับ คนต่อไปเลยดรีมครับช่างดรีมเห็นงานนี้ตอนแรกอ่ะผมยังบอกน้องเขาเลย ไม่เสร็จแน่เลยว่ะ ก็ตั้งใจครับตั้งใจที่จะทำงานนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากจะทดสอบความสามารถของตัวเองด้วยครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าหน้างานเราจะเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับก็คือค่อนข้างยากนิดนึงด้วยดำมันพอเขาไปจุดของช่วงนี้แล้วเขาก็เติมขาวให้กับกลางในน้ำหนักที่มันพอดีผมก็เลยรู้สึกก็ฉลาดแล้วก็ยอมซิกแซกยอมเสียบางจุดที่เป็นสีเดิมออกไปมันไม่เหมือนดำผมเพราะว่าอันนี้เราสักแบ็คเวิร์กมันยังแบบพอไก่เกียร์ได้อันนี้พอมันเป็นแดงปุ๊บผมว่ามันยากคือทุกอย่างไม่ได้ว่าแบบฟุกแม่งเกิดขึ้นมันเหมือนทุกสายงานเลยแม่งต้องผ่านการฝึกจริงๆมันไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆพรสวรรค์ขึ้นมาผมเลือกลายที่แบบผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในตัวเองอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดก็เต็มที่ครับรูปนี้คือยากแล้วก็โหยากผมว่ายากสุดนะสำหรับผมเพราะว่ามันทั้งแน่นทั้งหนาแล้วก็มีจุดขาวให้เล่นน้อยมากแต่สุดท้ายเขาก็เขามีความคิดของเขาว่าเขาจะไปของเขาให้ได้อะไรเงี้ยก็เหลือเชื่อในความพยายามเขาอยู่เหมือนกันนะครับประมาณนั้นผมว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งครับผมว่าน้องเขาทำได้ดีกว่านี้อันนี้ด้วยเวลามันจำกัดครับผมก็สำหรับผมคือโคเวอร์ในความเข้าใจของผมคือต้องไม่เห็นงานเดิมอะไรอย่างเงี้ยพี่เชิญช่างแจ็คครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ ตอนแรกเลยนิวเป็นห่วงมากเลยนะสำหรับลายนี้ใช่ครับคือตอนแรกจะมีปัญหากับเรื่องสเกลหน้าเขาอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกติดอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ร้านนี้ซีเรียสที่สุดก็คือบล็อกของหน้าอะไรเงี้ยสเกลของตาจมูกปากคือผมเป็นคนซีเรียสจัดเลยทั้งบล็อกสเกลหน้าอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่านิดนึงยากอีกงานหนึ่งเลยในการ cover เพราะว่าลายเดิมเป็นดาวเป็นแฉกและค่อนข้างหนาไอ้ความหนาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นอกจากทำให้มันดำขึ้นจนให้มันเป็นแผงอย่างครับเป็นเงาแล้วก็น้องเขาเล่นแสงตรงนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็กระทบตรงลูกตาให้มันดูลึกลงไปอะไรเงี้ยผมว่าตรงนี้สวยเลยแล้วก็ด้วยสไตล์งานถ้าฝั่งนี้นะครับที่ไม่ได้มีงานเดิมอยู่เนี่ยผมว่าก็เป็นลายเส้นของน้องเขาแต่ว่าอาจจะยังขาดความเป็น NT อย่างที่นิวบอกไปอีกนิดนึงที่นิวจะบอกเสมอว่าแบบน้องเคลียร์ตั้งแต่ทำแล้วพี่แต่ถ้าเราแบบเราไม่เคลียร์เราไปไม่ถึงแน่พี่เชิญเบียร์ครับเบียร์เป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาเพราะว่าท็อปแกล้งเอาสายไฟไปซ่อนหาสายหม้อแปลงอะแดปเตอร์ไม่เจอ เป็นคนที่เริ่มช้าที่สุดเพราะว่าหาสายหม้อแปลงไม่เจอก็ยังเป็นห่วงกันอยู่ให้จะไหวไหมวะผมชอบการสานของเขาอยู่แล้วการเวียงอะไรเงี้ยมันเหมือนมันแก้ปัญหาจากจุด cover ก็โอเคนะครับเหมือนมันยากจริงๆครับมันเป็นสามเหลี่ยมปะมันไม่ได้เห็นของเก่าขนาดนั้นนะมันเห็นอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นลายใหม่แล้วครับติด1 ใน 2ก็ดีใจละเดี๋ยวเลยครับสวัสดีครับเจเป็นแบบเลยครับเจครับก็แน่นๆครับแล้วก็แน่นนี้แน่นไปปะแน่นดีฮะแล้วก็ด้วยความเข้มที่ลงนะครับไอเดียในการแก้ไขมันยังไม่ชัดผมนี่แค่นี้แหละก็คือแบบเหมือนกับไอ้นี่ปุ๊บแล้วก็ไปที่อื่นเลยไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่นะพี่รู้สึกว่าแบบสนุกมากกว่าเอาละครับชาวทัตทูถึงเวลาแล้วตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกกันเลยนะว่า Generation เนี่ยไม่เกี่ยวกับผลงานในวันนี้เลยนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าฝีมือพวกคุณไม่ดีนะมันมีหลากหลายองค์ประกอบที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นั่นแหละครับทำไมเราถึงมี Tattoo Warrior เพื่อค้นหา Master of Black Work ใน EP แรกของเราในค่ำคืนนี้
และผู้ที่ชนะในค่ำคืนนี้มีสิทธิพิเศษที่จะเลือกใน EP ต่อไปแต่มาดูกันก่อนนะว่าโจทย์คืออะไรเรื่องของคะแนนเนี่ยคะแนนทั้งหมดเนี่ย100 คะแนนด้วยกันนะฮะของคณะกรรมการทุกคนรวมแล้วเนี่ย100 คะแนนถ้าอย่างนั้นนะครับสำหรับลำดับที่3นะได้91 คะแนน91 คะแนนนะฮะลำดับที่3ผู้ชนะคือท็อปครับแบ็กเวิร์กอ่ะผมจะเป็นราชาตลอดไปเว้ยแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป 91.5 คะแนนเฉือนแค่0.5 เท่านั้นนะและผู้ที่ชนะคือบูครับใส่สุดอยู่แล้วอะเพราะว่ามันก็มั่นใจอยู่ และลำดับที่1ในมิชชั่นแรกของเรานะครับผมคะแนน93 คะแนนครับผู้ที่ชนะใน EP แรกของเรานะครับในมิชชั่นแรกของเราในค่ำคืนนี้คือโอ้ยเจนเก่าหรือเจนใหม่เจนเก่าหรือเจนใหม่เจนเก่าหรือเจนใหม่ผู้ชนะคือใหม่ครับเพราะว่าด้วยความที่เราใหม่มากแล้วก็เป็นเจนใหม่ในหัวไม่มีคิดเลยว่าจะชนะ แต่พอมันชนะอะพี่พอมันชนะทำให้แบบเชี่ยเจนใหม่แม่งก็มีแววนี่หว่าชนะได้เหมือนกันนี่หว่ารายการนี้ไม่จำเป็นว่าเจนเก่าเสมอไปอะไรเงี้ยรู้สึกมันมีไฟอะพี่เด็กพวกนี้มันอยู่กับผมด้วยพี่เล่นกันนู่นนี่นั่นบางทีมันเหมือนแบบส่วนหนึ่งเราได้อธิบายเราได้เทรนมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ความประทับใจของคนเทรนอยู่เหมือนกันนะโจทย์ของเราในครั้งต่อไปรู้อยู่แล้วว่าร้านเรามันจะเป็นเรื่องสกิลพวกบล็อกคัดหน้าอันนี้คือสกิลเบสิกที่ทุกคนเข้ามาก็ต้องโดนอยู่แล้วดังนั้นผมก็เลยอยากให้ทุกคนเอาหน้าของผู้หญิงที่ผมคัดมาไปทำเป็นบล็อกแล้วก็ทำเป็นสไตล์ของตัวเองในแบบแบ็กเวิร์กแบบของพวกเรานี่คือโจทย์ครับนี่คือดาราในฮอลลีวูดนะคือถึงแม้ว่า Black Work เนี่ยมันจะดูโหดร้ายนะฮะดูมีความหลอนๆสยองในสไตล์ของ NT Tattoo เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือดาราฮอลลีวูดฉะนั้นไม่ครับคุณมีสิทธิ์เดินเข้ามาแล้วเลือกเลยว่าคุณอยากจะสักหน้าของใครเหตุผลเพราะว่าดูเซ็กซี่และหนุ่มโตหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอเลย EP ต่อไปเราจะเริ่มต้นนะครับกับมิชชั่นนี้แล้วในเรื่องของกฎกติกาเวลาการสักยังไงก็เดี๋ยวให้ทุกคนนี่รอติดตามได้เลยนะครับแต่วันนี้นี่ขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองก่อนเลยครับพวกคุณสุดยอดมากแต่ EP ต่อไปเนี่ยหรือว่ามิชชั่นต่อไปต้องมีคนที่ออกจากที่นี้นะครับถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะเพราะว่าพวกคุณนี่ก็คือ Tattoo Warrior ตัวจริงกับมิชชั่นแรกของเราเดี๋ยวไงเราพบกันนะ EP ต่อไปโชคดีครับเจอกันครับโจทย์ของเราก็คือดาราฮอลลีวูดกับโจทย์นี้พวกเราจะมีเวลาสักกันทั้งหมดเนี่ยกี่ชั่วโมงครับนิวครับตกใจจัดแต่พี่แม่งโคตรเร่งเลยนะแต่วันนี้มีคนตกรอบแน่นอนใบหน้ายังไม่ได้เข้าไปแตะเลยปะฉะนั้นโจทย์ของเราในวันนี้เราจะสลับโจทย์กันครับ ถ้าใครทำไม่ดีรอบนี้ก็คือตามสภาพครับอยากเป็นที่หนึ่งมั้ง